ไม่มีอาหารกินสิงโตทะเลกลับฝั่งรักษาชีวิตสิงโตทะเลที่เดินต๊อกแต๊กไปบนถนนของซานฟรานซิสโกได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญทางทะเลเมื่อวันพฤหัสบดีเจ้ารับบิชถูกพบว่ากลับมาแอบซ่อนตัวอยู่ใต้รถหลังจากที่ถูกปล่อยไปสัตวแพทย์ที่ศูนย์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในซอซาลิโตได้รักษามันจากโรคปอดบวมและขาดสารอาหารเจ้าหน้าที่จากศูนย์แจ้งว่าเจ้าสิงโตทะเลตัวนี้เพิ่งจะถูกปล่อยกลับลงทะเลเมื่อต้นปีนี้เองทั้งนี้มันเป็นเพียงหนึ่งในสิงโตทะเลนับพันที่ต้องติดแงกอยู่ใกล้ชายฝั่งแคลิฟอร์เนียในปีนี้เนื่องจากระดับอุณหภูมิของน้ำที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารของพวกมัน